วันนี้มาชวนทำเค้กที่กำลังเป็นกระแสเค้กบัตเตอร์ครีมสไตล์โบราณเนื้อเค้กนุ่มแน่นหอมกลิ่นวานิลากับงานบัตเตอร์ครีมตกแต่งด้วยฟิลลิ่งสตรอเบอรี่และเยลลี่สีแดงใครอยากลองทำมาเริ่มลงมือกันเลยเริ่มจากการตีเนยจะใส่เป็นเนยเค็มตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวด้วยสปีดความเร็วกลางทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้เมื่อเนยอ่อนนุ่มกระจายตัวดีแล้วต่อไปก็ให้เราปาดโถจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันตามด้วยน้ำตาลทรายใส่น้ำตาลทรายและน้ำมันลงไปจากนั้นเราก็ตีส่วนผสมต่อจากตีด้วยสปีดความเร็วกลางตีจนกระทั่งเนยและน้ำตาลเข้ากันดีมีสีอ่อนลงเมื่อได้ประมาณนี้แล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปเรามาใส่ไข่เราจะใส่ไข่2 ฟองจากใส่ไข่ลงไปทีละ1 ฟองจากนั้นก็ตีส่วนผสมต่อด้วยความเร็วปานกลางเช่นเดิมเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีจะก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราก็ใส่ไข่ที่เหลืออีก1 ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลาหรือใครจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นนมเนยก็ตามชอบจากนั้นก็ตีส่วนผสมต่อด้วยความเร็วปานกลางตีจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปเราจะใส่แป้งที่ใช้ก็จะมีแป้งเค้กผงฟูและนมผงสำหรับเบเกอรี่ร่อนแป้งทั้ง3 อย่างลงไปในชามผสมใช้ไม้พายคนผสมส่วนผสมให้เข้ากันคนให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งขั้นตอนสุดท้ายใส่นมสดลงไปจากนั้นเราก็จะตีส่วนผสมต่อด้วยความเร็วปานกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วจะตีต่ออีก1 นาทีด้วยความเร็วต่ำเพื่อเป็นการตัดอากาศนำส่วนผสมที่ตีได้มาใส่ถาดวันนี้เราจะอบใส่ถาดขนาด7x7x2 นิ้ววางกระดาษรองอบลงไปด้านล่างจากนั้นเทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดใช้ไม้พายคนเกลี่ยส่วนผสมให้เรียบเสมอกันและเป็นการไล่อากาศจากนั้นนำเข้าอบได้เลยจะอบที่อุณหภูมิ160 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลา20 นาทีครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตานำมาพักไว้ให้เย็นบนตะแกรงเมื่อเค้กเย็นดีแล้วก็นำออกจากถาดจากตัดหน้าด้านบนออกเพื่อให้เรียบเสมอกันแล้วก็ตัดแบ่งออกเป็นชิ้นจากตัดได้9 ชิ้นเพื่อนๆจะตัดขนาดไหนก็ตามต้องการได้เลยเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มแน่นแล้วก็หอมมากๆตัดแบ่งเค้กไว้รอแล้วต่อไปเราก็มาตีบัตเตอร์ครีมตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวจากใส่เป็นเนยเค็มใช้สปีดความเร็วสูงตีจนกระทั่งเนยขึ้นฟูเป็น2 เท่าเมื่อเนยขึ้นฟูดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปเราจะใส่นมข้นหวานและกลิ่นวานิลาใส่นมข้นหวานลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลาหรือจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นนมเนยก็ตามชอบเลยค่ะจากนั้นก็ตีส่วนผสมต่อด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมแค่นี้บัตเตอร์ครีมก็พร้อมใช้งานแล้วต่อไปจะนำบัตเตอร์ครีมที่ได้ไปใส่ในถุงบีบเมื่อเราใส่ครีมในถุงบีบแล้วเราก็จะตัดปลายออกเพื่อจะนำไปตกแต่งบนหน้าเค้กบีบครีมเป็นเส้นลงไปบนหน้าเค้กจนเต็มหน้าเค้กวิธีนี้จะช่วยให้เราปาดเค้กได้ง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ยังปาดไม่เก่งจากนั้นก็ใช้สปาตูล่าปาดหน้าเค้กให้เรียบอีกครั้งขั้นตอนต่อไปจะนำครีมที่เหลือไปใส่หัวบีบเบอร์ 1M จากนั้นก็บีบลงไปบนเค้กแต่ละชิ้นซึ่งทั้งหมดได้ทั้งหมด9 ชิ้น
เมื่อบีบครีมไปแล้ว เราก็ตกแต่งด้วยเยลลี่สีแดง ตกแต่งเพิ่มเติมสไตล์เค้กโบราณง่ายๆ ด้วยฟิลลิ่ง วันนี้ใส่เป็นฟิลลิ่งรสสตรอเบอรี่เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลย เค้กสไตล์โบราณ เนื้อเค้กนุ่มแน่นหอมเนย เค้กชนิดนี้สามารถวางนอกตู้เย็นได้แต่ถ้าแช่เย็นก็จะอร่อยยิ่งขึ้น ตัวบัตเตอร์ครีมใช้เนยผสมไม่ละลายง่าย แม้จะไม่ใช่เพียวบัตเตอร์แต่ก็รสชาติไม่แย่นะคะ ใครไม่ชอบเลี่ยนมากก็อย่าปาดครีมหนา ตกแต่งด้วยเยลลี่และฟิลลิ่งก็จะช่วยลดความเลี่ยนไปได้เยอะ ใครชอบอย่าลืมลองทำดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ